คือพ้นน้อยหนึ่งอีกนะหมายความว่าทั้งพ้นทั้งสโนว์เป็นน้ำแข็งอีกแต่หนทางนี่ก็อยากเมืองเขามาแบบหอดในเมืองน้อยหนึ่งนี่เขาก็สิกวดหนทางเนี่ยแปดน้อยหนึ่งนอกไปน้อยหนึ่งเนี่ยครับอยากกวดไปเลยสิเอากวดแต่ทางแบบในเมืองก่อนเรียกว่าเส้นทางที่สำคัญกำลังลงมาแห้งให้สโนว์นี่ถ้ารถในน้อยเนาะถ้าโบแมนนั้นมีโบแมนแลนด์ซีตีนเนี่ยก็อยากฆ่าเลยมันสี่หมื่นน้อยหนึ่งเลยโบแมนน้อยละหมื่นหลายเติบเลย ถึงกันถึงลมถึงฝนถึงสโนว์ถึงน้ำแข็งตกพร้อมกันเลย ลงคอยน้อยหนึ่งเนี่ยก็อยากหมื่นนะหมื่นแบบหมื่นทรายหมื่นคัวนั่นแหละขึ้นคอยเป็นแรงครับ
ว่ามาเป็นหอมเลยเขาจะบ่อยากกวดสโนว์เลยมันสิกวดอยู่ทางแบบทางใหญ่ๆก่อน